ส่วนวิปปิ้งครีมที่ตีแล้วเก็บเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปยังไงดีคะส่วนครีมนะคะที่เราตีแล้วก็เหลือจากที่เราใช้เสร็จนะคะถ้าภายใน3วันที่เราได้ใช้เราก็เก็บไว้ในตู้ธรรมดาแต่ถ้าภายใน3วันเราไม่ได้ใช้นะคะเราก็อาจจะเก็บใส่ถุงพลาสติกนะคะหรือใส่กล่องภาชนะอย่างนี้นะคะที่มีฝาปิดที่อะไรเรียบร้อยเพื่อนำเข้าตู้แช่แข็งนะคะแล้วค่อยเอาออกมาใช้